มีต้มซุปเปอร์หม้อไฟนะคะ แล้วก็มีปลาหวานทอดหรือเปล่าแผ่นมีขอโทษนะคะปลาหวานไม่มีหมู แผ่น2 จานเลยนะ แล้วก็เป็ดพะโล้หรือเปล่าจ๊ะค่ะข้างล่างเป็ดหนูขอประทานโทษค่ะ โอเคสตอมีแกงตุ้ง300 บาทตัวเอง แล้วก็มีจับชายมีหน่อไม้มีไข่ตุ๋นแล้วก็มีผักบุ้งต้มหน่อไม้ตรงนี้ใช้ตังกระเทียมหรือเปล่าคะโอเคค่ะข้างล่างเป็นปูดองนะจ๊ะเรียบร้อยค่ะข้าวมี1 2 3อันนั้นคือถ้วยหนึ่งข้าวมีทั้งหมด5 ถ้วย25 บาทแล้วก็มีโซดานะคะ20น้ำสไปซ์10 บาทน้ำส้ม30 บาทแล้วก็น้ำแข็ง20 บาทน้ำโค้กข้างล่างแต่น้ำขวดเล็กเพิ่มอีก20 บาทแล้วก็เหล้า1 แบน320 บาทกลับบ้านมีเป็ดพะโล้80ต้มหน่อไม้50สตอ90เป็ดพะโล้8ซุปเปอร์110หมูแผ่น6หมูแผ่น6จับไข่5หน่อไม้5ไข่ตุ๋น3ไส้ตัน9หน่อไม้5ผักบุ้ง40ปูดอง150หมดแล้วค่ะมีข้าวนะคะ1 2 3 4 5 25 บาทแล้วก็มีน้ำรวมกันเป็น1 2 3 4 5รวมกันกับตัวดาวเลยนะคะเป็น50แล้วก็มีน้ำต้ม30 บาทน้ำแข็ง20 บาทเหล้า320มีต้มหน่อไม้กลับบ้านเป็ดพะโล้สตอหมูแผ่นซุปเปอร์จัดชายหน่อไม้ไข่ตุ๋นไส้ตันต้มหน่อไม้ผักบุ้งไฟแดงแล้วก็มีปูดอง